เอาคลิปนี้ไปลงอีกแอปหนึ่งแล้ว มันปิดการมองเห็น เลยมาลงใน YouTube ดีกว่า ก็คือภาพนี้ก็วาดใน Sketchbook เหมือนกัน เพราะว่าอินมากช่วงนี้อินกับ Sketchbook มาก แบบบลัชมันดี มันแบบมันดูเป็นเด็กดีอ่ะ มันดูแบบน่ารักแล้วก็เลยแบบใช้อันนี้บัตรแล้วก็ใช้ Signature Brush เหมือนเดิมก็วาดยาทีละเส้นทีละเส้นก็แบบฟินมาดูฟินิชกันว่าเป็นยังไง สวยมากฉันบอกเลย